ผมลงไหนผมโชว์ไปสิโชว์ไปสิแล้วก็ลงผมไหนผมไปดิผมไปดิไม่เป็นไรวันนี้ครับถ้าผมไม่ผมดูเต็มบินนะผมจะนั่งเรียกไปหน้าเขาเห็นตาที่ตลาดไม่ได้ถึงตรงนั้นฉันเตะไม่ใช่ก่อนยิ้มอันนู้น 2,000 years later.